สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาแปลสกิลในพาร์ทที่2กันนะครับก็ต่อจากเดิมที่เป็นเดอะกิมมัวนะครับก็มาเริ่มชิ้นแรกเลยก็คือ Big Deposit นะครับก็สำหรับชิ้นนี้ครับเมื่อเราไม่ได้ซื้อสกิลในตานั้นครับเราจะได้เงินข้อดีคือได้เงินเยอะครับข้อเสียคือตานั้นเราอาจมีสิทธิ์แพ้ครับเฟส1เป็นได้เงิน80เฟส2 140เฟส3 220ครับค่อนข้างได้เงินเยอะมากนะผมชอบเล่น2ชิ้นแรกเป็นซอมบี้แล้วชิ้นที่3เป็น Big Deposit ครับก็ได้เงินรอบละ220รวยๆเลยครับแค่5ตาก็ได้เป็นพันละ Ancient Relic ครับหรือหินทองที่ถูกบัฟเฟส3มาครับเมื่อเลเวลเราถึงตามที่กำหนดเราจะได้เงินนะก็เฟส1เลเวล4ได้550เฟส2เลเวล8ได้700แล้วเฟส3เลเวล12ได้ 1,000 ครับเฟส3เนี่ยได้บัฟมานะที่ผมเปิดมาใช้ก็ไว้ใช้เฟส3นี่แหละคุ้มอยู่ไอเทมลูกรักที่โดนเนิร์ฟครับกอบลินล็อกเก็ตนะเมื่อเราอยู่หลังท้ายครับก็คือจำนวนคนหารครึ่งแล้วปัดเศษลงอ่ะสมมติเหลือ7คนถ้าเราอยู่เป็น3อันดับท้ายอ่ะอยู่ตรงกลางไม่ได้นะต้องเป็นคนท้ายครับถ้าเลือดเราอยู่คนท้ายอ่ะเราจะได้รีเลือดครับก็เฟสแรกได้บวก1เฟส2โดนเนิร์ฟครับจากบวกทีละ2กลายเป็นสุ่ม1ถึง2และเฟส3จากได้ทีละ3ก็สุ่มเป็น2ถึง3นะครับไอเทมชิ้นถัดไปนะครับก็เดี๋ยวผมคงต้องเปิดเอามาใช้แล้วแหละไอเทมซอมบี้อีกชิ้นครับก็คือเมื่อเรารีเฟซ2ครั้งเราจะได้รีเลือด1แล้วก็เฟส3รีเฟซ5ครั้งจะได้รีเลือด2อันนี้ค่อนข้างดีนะเล่นกับไอเทมรีเฟซซะหน่อยก็น่าจะได้รีเลือดทีละ2อ่ะค่อนข้างคำนวณง่ายอยู่ครับชิ้นต่อไปเป็นทัชสโตนครับหรือว่าหินดำนะก็เมื่อเราซื้อสกิลในแต่ละราวนะเราซื้อไป2ครั้งครับสกิลที่3อ่ะจะลดราคานะครับลดราคาไม่ใช่ได้เงินคืนนะอันนี้จะเป็นลดราคา40ครับเฟส1แล้วก็เฟส2 50เฟส3 75ครับเฟส3ก็ค่อนข้างดีอยู่นะ75ต่อไปเป็นสมอครับเมื่อเราเลเวลอัพเราจะได้รีฟรีครับสามารถสะสมได้ครับสมมุติเราเลเวลอัพ20เราก็จะได้รีฟรี60นะก็มีเฟส2คือได้ทีละ3แล้วเฟส3ได้ทีละ5ครับแต่ว่าเฟส3ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะเพราะว่าตอนเข้าเฟส3นี่คือเวลเริ่มสูงอ่ะเริ่มอัพยากอาจจะได้ใช้น้อยหรือเปล่าถ้าจะเล่นจริงๆก็ควรหยิบเฟส1นะแล้วค่อยไปหาไอเทมมาคอมโบต่อไปเป็นหัวใจครับเมื่อเป็นไอเทมซอมบี้อีกชิ้นหนึ่งครับเมื่อเราอัพเลเวลสกิลครับบันสกิลถึง2ดาวครับเราจะได้ฮิลมาบวก3นะก็เรามีทั้งหมด8บันครับก็สูงสุดที่ในเฟส1สูงสุดที่บวก24นะเฟส2เหมือนกันแล้วก็เฟส3คือเมื่อเราอัพได้3ดาวครับจะได้บวก5ครับต่อไปเป็นหมวกเหล็กครับในการต่อสู้แต่ละครั้งครับเราจะเอาเลเวลของคู่ต่อสู้มาลบกับของเรานะเอาคนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งครับแล้วลบกันตัวเลขที่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเอามาคูณ25ครับจะเป็นจำนวนเงินสมมุติเราเวล10เขาเวล1อ่ะเราก็จะลบกันได้9ใช่ไหมเอา9คูณ25ก็ได้225นะของหมวกเหล็กเฟส1ได้200คูณ25ครับได้มากสุดที่250โกครับก็คือมากสุด10เวลนะโดนเนิร์ฟมาแต่ว่าก็ยังรวยอยู่นะก็น่าใช้อยู่ครับแล้วก็เฟส2ก็เท่ากันคูณ25แล้วเฟส3คูณ30ครับได้สูงสุด300โกครับที่ผมยังไม่มีตัวเลขเลยคือหาไม่เจอครับต่อไปเป็นเพียวครับเพียวคริสตัลครับเป็นสายล็อกบันนะตัวนี้คือเราจะได้เงินตามนี้ครับ45 65และมีแค่2เฟสนะ45 65แต่ว่าเราจะอัพสกิลได้แค่อันนี้ได้5บันนะสมมติเรามี8บันไงตอนเริ่มแต่เราห้ามอัพสกิลเกิน5บันนะถ้าเกินอ่ะทุก1บันที่เกินมาจะโดนลบเงิน15ครับซึ่งถ้าเราอัพเต็มครบทุกบันเลยเราจะไม่ได้เงินเลยครับเฟส2นี่
ให้ได้สูงสุด6บันนะถ้าเกิดเราอัพเกินมาเป็น8บันเราจะโดนลบบันละ20ก็ได้เงินยังได้เงินอยู่ครับได้สูงสุดที่25โกแต่ถ้าเราล็อกบันได้ครับมันก็จะได้ตาละ65เป็นเงินค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันครับสำหรับเฟส2ถ้าตานั้นเล่นพวกแก๊ง 3P อะไรเงี้ยผมว่าชิ้นนี้ได้เงินค่อนข้างดีครับต่อไปเป็น Winter Base ครับทุกครั้งที่เรารีโลครับเราจะเก็บค่ารีโลนะพอเรารีโลครบ15ครับตามที่ตัวเกมบอกไว้ครับเราจะได้ซื้อสกิลฟรีครับสามารถรีโลเก็บได้เรื่อยๆนะสมมติเรารีโลหาสกิลอะไรเงี้ยเฟส1 15เฟส2 14เฟส3 13ครับก็แนะนำให้ไปซื้อสกิลฟ้าหรือสกิลทองอะไรเงี้ยนะรีโลหาสกิลไปจะได้คุ้มเงินหน่อยครับที่รีโลที่เสียไปต่อไปเป็นเหรียญครับเหรียญห้ามรีโลครับเพราะว่ารีโลแพงขึ้นคือจะได้เงินตามที่บอกทุกเทิร์นครับก็คือเฟส1 45เฟส2 70เฟส3 90เป็นเงินค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ว่าห้ามเล่นรีโลเลยเพราะว่าไอเทมชิ้นนี้รีโลแพงขึ้น10ครับจากเดิมทีละ20เป็นทีละ30ถือว่าค่อนข้างเจ็บอยู่นะถ้าเราเล่นสายรีโลต่อไปเป็นแวมไพร์เกลครับที่ถูกบัฟมาครับเฟสแรกเมื่อเราเสียเลือด2ครับเราจะได้1สกิลที่เราเลือกบันเอาไว้ครับเปิดมาคือเลือกบันเลยอยากเล่นไซส์อยากเล่นบันไหนอยากเล่นฮิลอยากเล่นดาบอะไรเงี้ยเลือกได้เลยแล้วเราจะเสียเลือด2ทุกเทิร์นเราจะได้สกิลนั้นมาซึ่งถ้าบันเราเป็น1ดาวเราจะมีโอกาสออกสกิลแรด้วยนะถ้าเป็นบัน3ดาวก็มีโอกาสออกสกิลทองครับเฟส1เสียทีละ2ครับเฟส2สุ่ม1ถึง2นะถ้าดวงดีเสียทีละ1นี่คือคุ้มเลยครับ1เลือดกับ1สกิลเนี่ยต่อไปแทงม้าครับคือเราเลือกมาเราต้องใช้เลยครับแต่เราต้องเลือกถูกคนด้วยครับเพราะว่าม้าที่เราแทงไปถ้าเขาสู้ชนะเราจะได้เงินก็ตัวเลขก็ตามนี้ครับ55กับ85ครับมี2เฟสคือผมขี้เกียจดูไงว่าใครจะชนะผมก็ล็อกไปเลยต่อไปเป็นมงกุฎครับมงกุฎคือทำให้ทุกสกิลที่เราจะซื้อครับเป็นราคาตามนี้เลยครับก็ตีเป็นว่าเป็นไอเทมหาสกิลแรสกิลทองแล้วกันครับเพราะว่าซื้อคอมมอนคือไม่ค่อยคุ้มแน่นอนส่วนใหญ่ก็เล่นเฟส3น่าจะดีสุดนะเพราะว่าตอนที่เข้าเฟส3แล้วทุกสกิลนี่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ1ดาว2ดาวกันหมดแล้วอะไรเงี้ยครับจะหาสกิลแรง่ายหน่อยถ้าหยิบตั้งแต่เฟส2ไปบางทีมันเพิ่งขึ้นดาวแค่1ดาวเองใน1ดาวแค่บันเดียวอะไรเงี้ยมันก็ต้องซื้อคอมมอนอีกเยอะครับมันก็อาจจะไม่คุ้มเงินเท่าไหร่ต่อไปเป็นระเบิดครับก็ทุกตาเราสามารถเลือกระเบิดได้นะถ้าระเบิดมันยังไม่ระเบิดอ่ะก็คือเปิดมาเราก็เลือกเลยว่าเราจะเลือกสกิลไหนครับสมมุติเราเลือกบันดาบครับแล้วระเบิดมันจะถูกส่งต่อไปให้ฝั่งคนที่เป็นอยู่ฝั่งตรงข้ามของระเบิดนะเวลาเราเจอหน้ากันตอนสู้กันแล้วถ้าเขาไม่ซื้อบันตามที่เราตั้งไว้เขาจะโดนระเบิดครับเขาจะเสียเลือด2แล้วเราจะได้เงินตอนนั้นก็คือ120แต่ถ้าเขาซื้อระเบิดก็จะถูกส่งต่อไปเรื่อยๆครับเป็นไอเทมที่แบบกำหนดทิศทางของห้องได้นะก็สมมุติเราอยากให้เขาไปเล่นอันติกันได้เยอะเราก็ให้เขาแก้ระเบิดด้วยเป็นการซื้ออันติไปอะไรเงี้ยครับเฟส1ได้120เฟส2ได้200ครับเดี๋ยวผมก็จะปลดออกมาเล่นแล้วเหมือนกันต่อไปเป็นสมุดเก็บตงครับก็เฟส1ถ้าเรากดใช้ครับเราจะเสียเงิน250ทันทีเราจะเลือกเก็บตงก็คือเราจะเลือกบันครับถ้าสมมติเราเลือกฮิวใช่ไหมแล้วทุกคนครับทุกคนในเกมที่ไม่รวมเรานะถ้าเขาซื้อฮิว1สกิลเราจะได้10โกครับก็คือเก็บตงค่าซื้อสกิลนะผมเรียกสมุดเก็บตงก็ตอนแรกอาจจะเสียเงินไปก่อนแต่เดี๋ยวจะได้คืนมาเยอะแน่นอนครับสมมุติถ้าตานั้นมีจำเป็นต้องเล่นบันนั้นเยอะๆอะไรเงี้ยต่อไปเป็นกอบลินเทเลสโคปครับหรือกล้องส่องทางไกลนะก็การแรนดอมสกิลจะไม่สุ่มแล้วแต่จะเป็นเลือกสกิลที่อยู่ในหน้าจอครับก็ถ้าเรารีโลมาเจอสกิลแรเรากดแรนดอมเราก็มีโอกาสได้สกิลแรในราคาที่ถูกลงนะค่าแรนดอมก็ตามรูปครับก็คือ100 - 5ก็เหลือ95ครับเราจะอัดถ้าเราดวงดีเรากดแรนดอมปุ๊บเราจะได้สกิลแรในราคา95โกนะครับที่เฟส2เฟส3เหมือนกันหมดราคาเดียวกันต่อไปเป็นสมุดซาตานครับ God of Death Pack ก็คือ
มีแค่เฟสเดียวพอหยิบปุ๊บเลือดแม็กเฮดพีเราจะเหลือ1ทันทีแล้วเลือดแล้วเราจะได้เงิน1,400ครับก็ห้ามแพ้เล่นสตาร์แล้วห้ามแพ้ครับได้เงินมาต้นเกมแบบแน่นๆเลยแต่ว่ามันก็มีไอเทมที่มาเก็บสตาร์อยู่เหมือนกันครับก็เล่นก็ระวังหน่อยแล้วกันต่อไปเป็นสมุดแดงเลือกสกิลครับก็กดปุ๊บกดที่บันที่เราต้องการแล้วเราจะได้แรนดอมสกิลของบันนั้นทันทีครับก็คือ1ครั้งครับเฟส1ได้3สกิลเฟส2 3สกิลและเฟส3ได้4สกิลครับก็แนะนำถ้าจะเล่นก็เอาไปกดตอนที่มีดาวนะบันนั้นบันที่เราต้องการจะได้มีโอกาสโดนสกิลแรหรือสกิลทองครับต่อไปใจหมานะครับก็เป็นไอเทมกึ่งซอมบี้กึ่งเงินนะเพราะว่าผลของมันก็คือเมื่อสำหรับเป็น1ครับเมื่อเราแพ้เราจะเสียเลือดเพิ่มอีก1ดาเมจครับแล้วก็ทุกเทิร์นเราจะได้ฮิล1ดาเมจ1 HP ก็คือสำหรับเฟส1ปกติจะไม่มีผลเพราะว่าเราเสียเพิ่ม1ตาต่อไปเราก็บวก1ไม่มีผลแต่ว่าการที่เราแพ้แล้วเสียเพิ่ม1เราจะได้เงิน30โกครับก็คือมองเป็นไอเทมเงินก็คือได้เทิร์นละ30ในตอนที่เราแพ้นะแต่ถ้าเราชนะก็คือเป็นไอเทมฮิลพอยิ่งเราชนะรัวๆเราก็จะได้ฮิลเราละ1 ทุกรอบครับส่วนเฟส2นี่จะฮิล2และเจ็บเพิ่ม3ครับก็เสี่ยงนิดหน่อยเสี่ยงตรงที่เจ็บเยอะไปหน่อยครับเราจะได้ไม่คุ้มนะจะได้เราจะเจ็บเกินฮิลนะก็จะเสีย-1เรื่อยๆครับสำหรับการที่เราแพ้รัวๆอะไรเงี้ยต่อไปเป็นเคาน์เตอร์ไกด์ครับเราก็เลือกกดใช้เพื่อเลือกสกิลเคาน์เตอร์ของบันนั้นได้เลยครับสมมติเราฝั่งนู้นเขาเล่นดาบกันเยอะไหมเราก็กดเพื่อเลือกดาบเราก็จะได้ดาบหักอะไรเงี้ยก็3เฟสมีเท่ากันหมดเลยครับก็สูงสุดที่3สกิลนะก็แนะนำให้ใช้ตอนแบบพวกมี4ดาวอะไรเงี้ยแล้วอยากได้เต็ม5ดาวที่เกียรรีหาเยอะเดี๋ยวหมดพูอะไรเงี้ยหมดพูแล้วหายากต่อไปเป็นTreasure Journal ครับก็เป็นสมุดอดีตซาตานนะก็เป็นสมุด EXP ครับทุกการรีโหลดครับจะมีโอกาสที่จะสุ่มแรนดอมไปที่ EXP ที่เราเรียนไว้แล้วนะสมมติเราล็อกไว้2บันก็จะลงแค่2บันนั้นอะไรเงี้ยเฟส1 30% เฟส2 40% แล้วเฟส3 55%ครับเป็นไอเทมสาย EXP นะต่อไปกล่องสุ่มเงินครับผมล็อกเลยผมดวงไม่ดีครับคือกดแล้วมีโอกาสสุ่มเงินระหว่าง0 ถึง 700แค่นั้นเลยครับดวงดีได้700ดวงไม่ดีได้0ครับถ้าได้0ก็คือเท่ากับเราไม่มีไอเทมเลยนะมีเฟส2 800เฟส3 900ครับต่อไปเป็น Horn of Greed ครับอันนี้เป็นไอเทมเลดเกมนะก็คือเมื่อเราอัพสกิลเต็ม5ดาวครับจะไม่ใช่เต็ม5ดาวเต็มแม็กเพราะว่าแรมี3ดาวแล้วก็สกิลทองเป็น1ดาวซึ่งถ้าเราซื้อแรครบ3หรือซื้อสกิลทองปุ๊บจะได้เงินทันทีครับก็คือเวลาเราซื้อ1สกิลแล้วเต็มแม็กเราจะได้เงิน70โกแล้วก็70โกครับโดนปรับเหลือละราคาเท่ากันหมดเลยต่อไปเป็นนกหวีดครับมีเป็นการกดใช้นะเราต้องประเมินดีๆครับก็คือพอเรากดใช้แล้วตาที่เราเจอกับคู่ต่อสู้ถ้าเราแพ้เราจะไม่เสียเลือดแต่ถ้าเราชนะเราเสียนกหวีดฟรีอยู่ดีครับก็คือเสียแน่ๆตอนที่กดใช้ก็เป็นไอเทมซอมบี้ที่ค่อนข้างดีเขาไว้กดท้ายเกมเพราะว่าดาเมจค่อนข้างเยอะนะเป็น1เฟส2เฟส3 4ครั้งเท่ากันครับตอนนี้ต่อไปเป็นกระปุกหมูครับก็เฟส3ถูกบัฟมาครับทุกตาครับเขาจะเก็บเงินเรา50โกไปหยอดกระปุกนะหยอดไปเรื่อยๆแล้วก็ทุกตาจะได้ดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยเพิ่มมาเรื่อยๆเป็นแบบทบต้นทบดอกเก็บ50แล้วก็เติมดอกเข้าไปยิ่งก็คือเราต้องยื้อไว้นานๆครับแนะนำให้เล่นกับไอเทมซอมบี้นะกระปุกหมูเนี่ยยังไงก็ได้ครับมาถ้าเล่นเฟสไหนก็ได้อีก2ชิ้นต้องเป็นซอมบี้ครับส่วนใหญ่ผมชอบเล่นกับนกหวีดนะแล้วก็วิธีใช้ก็คือเมื่อเราแบบว่าสะสมไว้ได้มากพอครับราว20บวกๆอะไรเงี้ยแล้วเราใกล้จะแพ้แล้วครับส่วนใหญ่จะแพ้นะเพราะว่ากระปุกหมูเราโดนยึดเงินไปครับเราจะซื้อสกิลตามคนอื่นอยู่แล้วครับสกิลเราจะไม่ค่อยนำก็พอแพ้เยอะๆใกล้จะแบบใกล้จะตุยแล้วครับก็ทุบกระปุกมาแล้วก็เอาเงินซื้อสกิลตบสวนไปเลยครับกดใช้ครับมันจะทุบกระปุกหมูได้เงินทั้งต้นแล้วก็ดอกที่เราสะสมเอาไว้นะ
เยอะเป็นไอเทมที่แบบได้เงินเยอะมากถ้าเรายื้อไหวต่อไปเป็นพีระมิดครับก็ทุกครั้งที่คนอื่นเลเวลอัพนะเราจะสุ่มบวก EXP อันนี้บวกมั่วเลยครับไม่ได้ล็อกบันนะบวกมั่วเลยครับก็เป็นไอเทมเร่ง EXP ที่ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันครับเป็น1 40เฟส2 40เฟส3 60ครับต่อไปเป็นขนนกครับเป็นไอเทมกดใช้นะกดปุ๊บเราจะเลือดเท่ากับคนที่อยู่บนที่สุดที่เลือดเยอะที่สุดครับก็มีเฟส2เฟส3ครับแต่ว่าขนนกข้อเสียคือพอเราหยิบมาปุ๊บเราจะโดนดาเมจแรงขึ้น2ดาเมจครับทำให้เราเวลาเราแพ้เราจะเจ็บหนักขึ้นเรากดใช้ได้ครั้งเดียวนะครับฉะนั้นก็ดูดีๆจะใช้ตอนไหนก็ดูดีๆครับก็เลือดใกล้หมดกดปุ๊บเลือดกลับไปเต็มเท่าคนแรกอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนแรกเลือดเหลือน้อยก็อาจจะใช้ไม่คุ้มนะต่อไปเป็นหน้ากากสิงโตครับจ่ายเงินตามราคาที่บอกครับกดใช้นะจ่ายเงินตามราคาที่บอกแล้วเราจะเอาเงินที่จ่ายเนี่ยซื้อ3สกิลที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าอะไรเงี้ยครับแนะนำให้กดใช้ตอนที่การันตีสกิลแรมันก็ได้สกิลแร3สกิลในราคา400ก็ถือว่ากำไร200ต่อการกด1ครั้งครับกดได้สูงสุด3ครั้งก็กำไร600นะเฟส3 350ครับผมว่าเฟส3ค่อนข้างดีอยู่นะเอาไปกดตอนพวกสกิลแร3สกิลหรือว่าสกิลทองอะไรเงี้ยมันก็หลักๆก็กำไร200ทุกอันนะอันนี้กำไร250ต่อการกด1ครั้งก็ถ้าดูเป็นจำนวนเงินก็อาจจะไม่เยอะครับแต่ว่ามันดีตรงที่เราไม่ต้องรีหานะสกิลแรพวกเนี้ยมันก็จะประหยัดค่ารีโหลดได้ต่อไปเป็นเทเชอร์แมปครับก็เมื่อเราซื้อสกิลเลเวลที่4ครับมันจะให้สกิลเลเวลที่5มาทันทีทำให้เราสกิลตัน5ดาวง่ายนะก็ใช้ได้4ครั้งเฟส1เฟส2ส่วนเฟส3ได้5ครั้งครับเป็นไอเทมที่เอาไว้ทำ5ดาวนะต่อไปเป็นแหวนก๊อปปี้สกิลครับถ้าเราชนะคู่ต่อสู้เราจะมีโอกาสก๊อปปี้สกิลที่เขามีอยู่ได้ครับเฟส1 80%เฟส2 85เฟส3 90ต่อไปเป็นสมุดเพียวโคเด็กครับก็ทุกครั้งที่เราซื้อสกิลที่มีแท็กบันเดียวครับมันจะได้ EXP เพิ่มอีก1 EXP สมมติเราซื้อ Basic Heal นะปกติจะได้บวก1ใช่ไหมอันนี้ก็จะได้บวก2 EXP เป็นสายเพียวครับสายเพียวโคเด็กก็เฟส1จะหยิบมาปุ๊บเราจะเสียเงิน150โกทันทีครับเฟส2เสีย50เฟส3ไม่เสียอะไรครับแต่จะได้ EXP บวก1ทุกอันก็สำหรับพาร์ท2ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวพาร์ท3เราจะมารวมกับคอมโบไปด้วยเลยเพราะว่าคอมโบคงไม่เยอะแหละเพราะผมก็รู้ไม่เยอะก็ขอจบพาร์ท2ที่เพียวโคเด็กแล้วกันครับแล้วใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับผมตอบทุกคนนะครับ